go now. I wanna let my hair down. I wanna scream a little too loud. I wanna stay out till the sun comes up. Then I'm looking at you and hot now. Create something new. Exhale. วันนี้เราจะพาทุกคนมาลองขับ Luxeed R7 ครับ Crossover ไฟฟ้าล้วนจากแบรนด์ Luxeed ภายใต้เครือของ Chery ครับซึ่งคันนี้ครับมีความน่าสนใจหลากหลายจุดมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ของตัวรถไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวครับแต่คันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ความสามารถต่างๆทั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติมี Valet Parking Drive ด้วยนะหรือว่า Smart Summon นะให้คุณเรียกรถนะวิ่งมาหาคุณเองได้เลยนะครับมาดูกันว่า Luxeed R7 คันนี้จะมอบประสบการณ์การขับขี่ให้เราได้น่าสนใจขนาดไหนกันบ้างตามไปชมกันนะครับวันนี้เราอยู่กับ Luxeed R7 นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เมืองบูฟูฮะซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของทาง Chery ครับเราจะขับไปที่หนานจริงโดยใช้ระยะทางประมาณสัก100กิโลเมตรนะครับโดย Luxeed R7 นี้เป็น CUV หรือว่าเป็น crossover นะฮะพลังงานใหม่ที่มีให้เลือกทั้งพลังงานที่เป็น IEV รวมถึงรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้าล้วนด้วยนะครับทำระยะทางสูงสุดได้ไกลมากถึง 1,300 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ที่ผมขับอยู่ตรงนี้นะฮะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่จุดหมายปลายทางเพียงแค่เราสั่งว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็สามารถกด activate จากพวงมาลัยปุ่มด้านซ้ายตรงนี้นะฮะเขาจะเข้าโหมดในการขับขี่อัตโนมัติให้ซึ่งก็เป็นเหมือนทางฝั่งของ Tesla ผม FSD หรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับก็ฝั่งนี้เองใช้เทคโนโลยีการขับขี่ที่ทำงานร่วมกันระหว่าง Chery กับหัวเว่ยนะฮะเป็นหัวเว่ย ADAS ที่ทำให้เราสามารถที่จะขับขี่ได้นะฮะตอนนี้ผมก็แบบจะนั่งประคองพวงมาลัยไปนะเดี๋ยวยังไงจะมาบอกเล่าประสบการณ์อื่นให้ได้ฟังกันว่าหลังจากที่ได้ขับคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับนี่ฮะเมื่อกี้เราก็ติดไฟแดงนะแล้วก็รอสักพักหนึ่งพอไฟเขียวมาปุ๊บเขาก็จะมีการบอกอยู่หน้าจอนะครับว่าไฟแดงนี่จะหมดในอีกกี่วินาทีและหลังจากนั้นพอออกเดินทางนะเอาง่ายๆคือผมเหมือนไม่ได้ขับเลยนั่งก็เป็นส่วนใหญ่เพื่อประคองพวงมาลัยนะครับแล้ว Luxeed R7 คันนี้ก็จะขับเองนะฮะมีคันข้างหน้าของพวกเราด้วยที่ไปอยู่ด้วยกันเราขับมาทั้งหมดด้วยกัน3คันนะมุ่งหน้าไปทิศทางเดียวกันเขาก็ออกสตาร์ทเองได้จากฝั่งของไฟแดงนะครับแล้วก็ขับเองเรื่อยๆเลยเนี่ยก็จะมีหน้าจอที่บอกตรงนี้นะครับในหน้าปัดหลังพวงมาลัยเขาจะบอกว่าเป็น NCA on นะครับก็คือระบบควบคุมการขับขี่อัตโนมัติที่เปิดอยู่เห็นไหมเขาทำการเปิดไฟเลี้ยวเองเลยเพื่อที่จะให้ไปตามเส้นทางต่อไปเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาต้องเลี้ยวเบี่ยงขวาออกครับไปตามเส้นนี้เดี๋ยวเราดูว่าเขาจัดการยังไงความเร็วตอนนี้สักประมาณ60กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับลดลงมาเหลือ52แล้วดูความเนียนให้สังเกตครับมุมข้างหน้านะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยมอเตอร์ไซค์กำลังจะตัดข้ามโอ้โหนะในหน้าจอเขาก็ขึ้นบอกนะว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ขับไปได้ต่อด้วยความที่คันนี้เขามีตัวไรด้าด้านหน้าด้วยนะครับมีไรด้ามีกล้องฟีเจอร์นี้ใช้งานได้เต็มรูปแบบในประเทศจีนนะครับส่วนไปไทยนั้นจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะฮะนี่ตอนนี้ก็จะถึง3แยกแล้วก็จะมีไฟแดงนะซึ่งไฟแดงเขาก็จะเห็นแล้วก็บอกด้วยนะโดยกี่วินาทีนับถอยหลังเลยแล้วก็จะชิดซ้ายการเบรกค่อนข้างที่จะนุ่มนวลเลยนะครับนะเขียวละก็ไปต่อครับเนี่ยผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนี่แค่ประคับประคองพวงมาลัยไว้เท่านั้นเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วทุกครั้งครับเวลาที่เราเปิดระบบช่วยขับขี่ตรงนี้ครับที่เรียกว่า NCA เนี่ยเนี่ยในจอนะมีบอกหมดเลยเห็นรอบข้างไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวารถจอดอยู่ครับคันใหญ่ๆก็เห็นฝั่งตรงข้ามก็เห็นครับเจอเสาเจออะไรเปลี่ยนเลนเองอัตโนมัติแล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะเป็นสีน้ำเงินขึ้นเนี่ยก็จะเห็นคือทั้งกระจกข้าง
ไฟ daytime running light ที่คาดอยู่บริเวณตรงกลางก็ขึ้นครับอยู่ด้านหลังก็ขึ้นเช่นเดียวกัน เพื่อแสดงให้เพื่อนร่วมถนนได้เห็นว่าคันนี้กำลังใช้ระบบการขับขี่แบบอัตโนมัติอยู่นะครับเราสามารถปรับความเร็วเพิ่มเติมได้นะครับแต่ในถนนเส้นนี้ก็บอกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าที่ลองขับมานะฮะระบบช่วยขับขี่ช่วยเราค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวนะเมื่อกี้มีรถมอเตอร์ไซค์เล็กครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าน้อยนะฮะคุณยายกับหลานขับมาคันนี้ก็ต้องชะลอตามผมแทบไม่ได้เบรกไม่ได้อะไรเลยแค่นั่งประคับประคองพวงมาลัยเฉยๆทำได้ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวแล้วเนียนด้วยนะครับเนียนๆเลยนี่ถือว่าเป็นการทดสอบระบบขับขี่อัตโนมัติของประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นครั้งแรกสำหรับที่ผมได้ขับของ Luxis ครับแล้วระบบหัวเว่ย ADAS เนี่ยก็ได้ลองทั้งของ Avatar เนาะแล้วก็ได้ลองของ iTo M8 ตัวนั้นด้วยนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันมีความฉลาดมากๆโอเคครับเราก็ขับมาได้ไกลสักระยะหนึ่งแล้วนะครับจากจุดที่เราเริ่มต้นออกมาจากเมืองแล้วก็เข้าสู่ไฮเวย์นะครับก็เห็นความฉลาดหลากหลายอย่างใน Luxis R7 คันนี้ที่ใช้ระบบช่วยขับขี่นะครับทางฝั่งของ Huawei นะผมได้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะมากเลยแต่มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังซึ่งถือว่าเป็นความประทับใจแล้วก็เป็นความเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งแล้วกันว่ารถคันนี้เขาจัดการเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งปกติเวลาที่เราขับรถมาแล้วก็เจอรถบรรทุกเนาะเราก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเราขับเข้าไปใกล้ๆกันแล้วก็จริงๆเราก็ควรจะเลี่ยงออกจากตัวรถนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็ขับรถตามรถบรรทุกมารถบรรทุกคันใหญ่เลยนะครับก็เป็นแบบรถเทเลอร์ยาว18ล้อเงี้ยแล้วเขาก็พยายามเบียดเข้ามานะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนเข้าช่องเป็นช่องสำหรับการจ่ายเงินในทางด่วนนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเข้าช่วงทางด่วนกันซึ่งรถคันนั้นก็ถามว่าเห็นไหมอันนี้เราไม่สามารถตอบได้แต่สิ่งที่รถของเราเห็นคือรถที่ผมขับอยู่เนี่ยเห็นรถคันข้างหน้าว่าเขาจะทำอย่างไรเขาก็พยายามเบี่ยงเลนเข้ามาหาเราแล้วก็คือไม่หยุดนะครับสิ่งที่รถคันนี้ทำคืออะไรรู้ไหมนอกจากการเปลี่ยนเลนครับเพื่อเบี่ยงออกไม่ให้ไปชนกับรถคันข้างหน้ารถเทรลเลอร์คันข้างหน้านะครับเขาต้องการบีบแตรให้ด้วยนะครับบีบแตรเองเลยคือเบี่ยงออกแล้วก็บีบแตรด้วยปื๊ดแล้วก็เบรกด้วยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงจากตรงนั้นนะwhat wow it's made by himself Make by okay. Yeah. To avoid to they can make a horn and avoid Oh, it's not you make. no I'm doing nothing I'm just 非常知名。 I'm just touching 咱们要走那个人工通道，右边。 I'm just touching We need to Vision. go right. Okay, okay. Please take over. You press the brake. Press the sound, right? It's not you. not me อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะตอนแรกเนี่ยคือผมว่าจะเข้าไปเทคคอนโทรลคือไปควบคุมพวงมาลัยแต่ว่าผมไม่ทำก็เลยลองดูว่าเขาจะจัดการยังไงปกติก็อาจจะแค่เบรกแล้วก็อะไรเงี้ยให้เราควบคุมต่ออันนี้ก็คือเบรกชะลอด้วยบีบแต่ด้วยโอ้โหเอาง่ายๆว่าคันนี้ผมนั่งประคองพวงมาลัยแล้วก็คุยบ้างดื่มน้ำคุยเยอะด้วยดื่มน้ำมากกว่าแล้วก็ปล่อยให้เขาควบคุมเองเพราะว่าเขาจัดการอะไรให้หมดเลยคือการขับต้องค่อนข้างบอกว่าเนียนมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งคันเร่งการเบรกชะลอการหลบรถใหญ่การเปลี่ยนเลนโดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจะต้องอยู่ตรงไฟแดงแล้วเข้าเลนไหนออกเลนไหนอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะในระบบของตัวนี้เองนะฮะคือจะบอกอย่างนี้ครับว่าทาง Luxis เนี่ยเป็นการร่วมมือกับทางของ Chery กับ Huawei โดย Huawei ก็เข้ามาดูในรถของคันนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่แค่แบบว่าทำซอฟต์แวร์ให้อย่างเดียวก็จะมีการเลือกคัดสรรด้วยว่าจะเอาส่วนไหนมาใช้เอาง่ายๆว่า Chery เนี่ยเน้นผลิตรถให้นะครับส่วนในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือการอินทิเกรตอะไรต่างๆตัวนี้นะครับทาง Huawei นี่มีส่วนร่วมพัฒนาค่อนข้างเยอะดังนั้นจึงทำให้ Quality ของรถยนต์คันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพวก exterior interior นะครับพวก cockpit ต่างๆรวมถึงระบบช่วยขับขี่เองเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะนะครับที่เราได้เห็นกันกับประสิทธิภาพนะครับส่วนพวกระบบช่วงล่างต้องบอกเลยว่าคันนี้ที่เรานั่งมานะครับเป็นช่วงล่างแบบถุงลมการซับนี่คือเนียนแล้วก็มันไม่ได้ค่อยย้วยนะแต่ต้องบอกว่าผมไม่ได้ขับเองไงมันก็จะแบบขับเรื่อยๆของเขานะก็ถือว่านั่งนุ่มสบายแล้วก็เล็กรูมเหลือเยอะมากๆข้างหน้าเนี่ยที่ผมนั่งอยู่ R7 ของคันเนี้ย
มีที่รองน่องด้วยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้านะครับมีเบาะร้อนเบาะเย็นเบาะนวดทุกที่นั่งด้านหลังเนี่ยเล็กรูมเหลือเยอะมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้ยาวระดับ 4.9 เมตรเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าให้มาครบจุกๆความแน่นความสะดวกสบายความอินเทลลิเจนต์ด้วยครับขับมาก็จะโซนครึ่งทางละเขาเซตให้ว่าตรงนี้จะเป็นที่พักรถนะครับก็เดี๋ยวผมก็นั่งอยู่เหมือนเดิมและเขาพยายามหาทางออกไปนะครับโอ้ระบบนี้ถือว่าเวิร์กเลยนะครับแล้วก็การช่วยขับขี่ของตัวนี้เขาจะใช้หลายอย่างนะครับที่รวมกันคือจะมี2โซลูชันนะตอนนี้นะฮะก็คือใช้พวกไ i ด้ากับเรดาร์ในการที่จะช่วยขับขี่แล้วก็อีกโซลูชันหนึ่งก็จะเป็นการใช้แบบ Image หรือว่าพวก Visual ในการช่วยขับขี่ด้วยนะครับ Yeah, I'll get. Yep. Yes. Yep. 开始泊车。 นี้เราก็ออกมาที่ตัว Charging Station นะก็อยู่ตรงทางที่เราไปนั่นแหละก็จะมีฟีเจอร์ Auto Parking ให้เราเลือกนะครับนี่เมื่อกี้มีคนเดินตัดด้วยนะมีคนเดินตัดด้วยนี่เราก็จิ้มได้ง่ายนะครับถือว่าเลือกช่องจอดได้ง่ายกล้องชัดและมีการไฮไลท์ด้วยนะว่าที่เราจะจอดเข้าไปนั้นเป็นยังไงแล้วจะอยู่ถึงตรงจุดไหนนะครับค่อนข้างที่จะ注意刮蹭风险。 ว้าชัดเจนแม่นยำนะครับเข้าครั้งเดียวจบสำหรับการจอดนะครับเดี๋ยวเราลองลงไปชาร์จกันนะครับครับนี่เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันนะครับนี่ก็แบตเตอรี่บอกว่ามากกว่า750โวลต์นะเดี๋ยวเราชาร์จเข้าไปนะครับเป็นสถานีชาร์จต้องดูสเปคชาร์จก่อนดีว่าเป็นยังไงตัวนี้250กิโลวัตต์Charging Power นะฮะตัวนี้สูงสุด 1,000 โวลต์แล้วก็แอมป์สูงสุด 250 แอมป์เดี๋ยวเราไปดูในตัวรถสิว่าขึ้นหรือยังในโวลเทจของตัวรถนะครับก็จะบอกว่าอยู่ที่680โวลต์680โวลต์นะที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้ขึ้น Charging เดี๋ยวดูว่าเขาจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ประมาณสัก 77% นะครับ Range CLTC จะบอกว่าวิ่งได้อีกสักประมาณ550กิโลเมตรเราเดินทางกันต่อครับจากจุดพักรถนะครับก็เดี๋ยวไปที่นานจริงต่อนะสิ่งที่อยากจะพาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับในโหมดการขับขี่ก็เรียก driving เนาะหลายคนมีถามว่าคันนี้มีแบบรีเจนยังไงบ้างนี่เขามีระบบรีเจนเนเรตทั้งแบบเบากลางหนักเอาจริงคือตัวนี้เองก่อนหน้านี้เขาตั้งเป็น Extra Regen นะฮะเอาไว้ครับ Extra Regen ก็เอาง่ายว่าดึงหนักครับดึงหนักดึงแรงนะฮะเวลาที่เราปล่อยคันเร่งออกมาปุ๊บนะครับเขาก็จะพยายาม Regenerate เข้ามาข้อดีคือเป็นการดึงพลังงานกลับคืนมาให้เรานะครับแต่ข้อเสียถ้าหากว่าใครขับรถยนต์ไฟฟ้าแรกๆก็อาจจะไม่คุ้นชินแล้วก็อาจจะเกิดอาการเมารถได้นะครับเราสามารถปิดพวก Extra Regenerate Brake ได้เขาก็จะรีเจนน้อยลงนะก็จะเป็นการรีเจนเบาลงและอีกอันนึงครับก็จะมีเนี่ย Scenario Assistant ด้วยอันนี้นะฮะเป็นการคิดที่ละเอียดมากขึ้นคืออะไรยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ Motion Signal Release คือถ้าหากว่าเราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาง่ายตอนนี้ผมถอนคันเร่งนะรถไหลแบบสมูทเลยนะครับไม่มีการรีเจนกลับคืนมาก็เหมือนว่าเป็นการแบบไม่รีเจนเพื่อที่จะทำให้ตัวผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับขี่เองเนี่ยที่อาจจะไม่คุ้นชินอาจจะเกิดอาการเมารถนะฮะเขาก็จะลดอาการตรงนั้นลงนะฮะแต่ว่าเราต้องกลับมาเบรกเองแต่พอเราแตะเบรกอย่างนี้เสร็จปุ๊บระบบก็จะทำการรีเจเนเรตพลังงานกลับคืนมาให้เราเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่อยากจะให้เห็นก็เขามีหลากหลายโหมดที่มาช่วยเราณตรงจุดนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะพวก energy นี่พวกที่พวกเราสามารถปรับเข้าไปตั้งค่าได้พวก driving assist นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่บอกครับระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติมีให้หมดดังนั้นพวก LCC พวก NCA อย่างเงี้ยมีให้แต่เดี๋ยวเข้าไทยจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับดู vehicle status เยอะแยะมากมายมี quick control ให้พวกเราได้ใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับอีกประมาณสัก5กิโลเมตรนะฮะจากเมืองอู่หูนะฮะซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่ของฝั่งของเชอรี่
โอมูระเจคูลักซิสแล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์นะครับเดินทางมาที่หนานจริงก็ประมาณสัก100กิโลเมตรเราขับมากัน1ชั่วโมง50นาทีครับก็ค่อยๆขับมาเรื่อยๆตามทราฟฟิกด้วยความที่ประเทศจีนเองเขาค่อนข้างที่จะให้ความสัมพันธ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายจราจรนะครับตอนนี้นะครับที่ผมขับมาทั้งหมดหน้าจอแสดง 90.5 กิโลเมตรนะฮะเราใช้อัตราการบริโภคพลังงานอยู่ที่ประมาณสัก 17.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรครับก็ประมาณ17หน่วยเรานั่งมาด้วยกันทั้งหมดถึง4คนครับผู้โดยสาร4คนก็รวมๆน่าจะมากกว่า200กิโลกรัมในการที่จะบรรทุกน้ำหนักที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัวรถตัวนี้เซตอัพตัวล้อมาเป็น21นิ้วดังนั้นอัตราการบริโภคพลังงานอยู่ใน17กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับส่วน31กิโลเมตรสุดท้ายจากจุดที่พวกเราชาร์จจิ้งนะครับชาร์จเสร็จแล้วก็ขับมาไฮเวย์นะเพื่อที่มาต่อพวกเราก็จะเห็นอัตราการบริโภคพลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับนี่คือเรื่องของการบริโภคพลังงานซึ่งเราก็จะเห็นในหน้าจอซึ่งเราต้องกดดูที่พวงมาลัยนะกดพวงมาลัยด้านซ้ายนี่แล้วเขาก็จะขึ้นอยู่บนหน้าจอเล็กนะครับหลักๆเลยเนี่ยผมขับมาก็จะใช้โหมดการขับขี่แบบอัตโนมัติซะมากกว่านะครับเป็น NCA Full Self Driving ก็ให้เขามาจะทำตามกฎค่อนข้างเป๊ะๆเลยนะฮะถือว่าฉลาดนะเป็นรถที่ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวก็ Handling เรื่องอะไรเงี้ยผมไม่ได้ลองเยอะก็จะมีบางช่วงที่อยู่บนไฮเวย์แล้วก็จะมีการขับเองบ้างเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าเขาไม่เปลี่ยนเลนให้เพราะมันเป็นเส้นทึบเราก็เลยออกมานอกเลนหรือมันพยายามแซงคันอื่นผมก็จะพยายามบังคับก็พอที่จะให้เห็นคาแรคเตอร์อยู่ครับก็จะเป็นสไตล์เน้นแบบขับง่ายๆนุ่มนวลนะด้วยความที่เราไม่ได้ขับเร็วสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เห็นตรงจุดนั้นได้ไม่เยอะส่วนเรื่องของช่วงล่างถือว่าอยู่ในระดับนุ่มนวลครับด้วยความที่ถนนที่เราวิ่งมามันเป็นถนนลาดยางเรียบสมูทก็คือนั่งมาสบายๆชิลๆเลยครับแล้วก็มันก็จะมีการบัมป์บางช่วงก็ 1-2 สเต็ปก็หยุดนะครับแต่ในแง่ของย่านของความเร็วสูงเนี่ยเราไม่สามารถเทสให้ดูได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขับในแง่ของความเร็วที่สูงเกินไปเพื่อที่จะให้เห็นว่าถ้าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นการขับช้าๆแล้วก็ผ่านจุดที่มันเป็นถนนขรุขระนะครับฝาท่อบ้างอะไรบ้างเนี้ยก็ซับได้นุ่มนวลด้วยความที่เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับฟังก์ชันเยอะแยะมากมายสำหรับคันนี้แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ภายในรถมีหลากหลายโหมดซอฟต์แวร์ก็ใช้ของ Harmony OS นะครับแล้วก็ใช้ Harmony Intelligence นะฮะหรือว่าตัว HiMa ซึ่งเป็นตัวที่สูงที่สุดของทาง Huawei ADAS ที่จะมาช่วยในการขับขี่ของตัวรถถือว่าเป็น Full System เลยก็ว่าได้นะครับต้องไปรอลุ้นกันว่าถ้าเข้าไทยแล้วฟังก์ชันไหนจะคงอยู่ฟังก์ชันไหนจะโดนตัดออกไปนะครับแต่ที่ชื่นชอบเลยก็นี่แหละมี BPD นี่แหละ Valet Parking Driver ตัวเนี้ยเรียกรถมาหาก็กดจากมือถือแล้วก็วิ่งเข้ามารับเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบสไตล์ของ Smart Summon นั่นแหละครับ Smart Summon ที่เราอาจจะเคยเห็นบ้างเป็นคลิปของทาง Tesla เนาะแต่ว่าในประเทศจีนนี่หลากหลายยี่ห้อสามารถทำได้โดยเฉพาะ Huawei คุณลงจากรถจะลงที่พาร์กิ้งเนี่ยที่จะเอารถเข้าไปจอดเนี่ยง่ายมากสั่งจากมือถือหรือว่าสั่งจากบนตัวรถเข้าไปจอดได้ง่ายๆครั้งเดียวจอดได้เลยนะแม่นยำค่อนข้างมากเลยทีเดียวด้วยความที่เซ็นเซอร์รอบตัวเยอะมีไรด้าด้วยมีมิลลิเมตรเวฟด้วยนะครับที่อยู่ในนั้นทำให้เสริมความฉลาดให้กับรถยนต์คันนี้ความสบายในห้องโดยสารจัดแน่นจัดเต็มครับคาพาโนรามิกการ์ดรูปให้มีม่านบังแดดไฟฟ้าให้ด้วยรองรับคำสั่งเสียงด้วยตอนนี้ยังสั่งได้แค่ภาษาจีนนะแต่ถ้าออกไป international ก็จะรองรับภาษาอื่นๆด้วยนะครับแผนที่ก็ใช้ Huawei Plato Map แล้วก็ใช้ระบบการขับขี่หรือว่า NOA เนี่ยจากเกาะเต๋อประมาณนี้นะฮะก็ช่วยให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้ประมาณนี้เป็นสิ่งที่พวกเราได้ทำการพรีวิวทดลองขับกับเจ้า Luxeed R7 เป็น crossover นะฮะหรือว่าเป็น CUV นะฮะที่เป็นพลังงานใหม่จากแบรนด์ Luxeed เป็นแบรนด์พรีเมียมนะฮะในเครือของ Chery ลุ้นเลยจะทำราคาสักเท่าไหร่เดี๋ยวไตรมาส 2 ไตรมาส 3เราได้เห็นกันนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการทดสอบการขับขี่ไว้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามที่ iMode Official ของพวกเราแล้วก็ช่องทางอื่นๆครับใน Facebook Page iMode Drive ของเราด้วยนะครับผมต้อม iMode ขอตัวลาไปก่อนครับผมในคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ